แต่ละครั้งที่มีการติดเชื้อนั้นเนี่ย1มันบ่อยแค่ไหนนะครับบ่อยเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยเราเอาเกณฑ์อยู่ที่ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับต่อปีนะครับติดต่อกันอย่างน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ค่ะจะเป็นการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทอนซิลนะคะวันนี้แขกรับเชิญของหมอค่ะคุณหมออัครรัตน์นะคะคุณหมอโอมค่ะเป็นคุณหมอหูคอจมูกนะคะอาจารย์โอมสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์กัญญมลครับก็เข้าเรื่องเลยนะคะอาจารย์ทอนซิลทำที่อะไรคะอาจารย์เรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางchannel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะท่านใดสนใจเกี่ยวกับความรู้ในการดูแลสุขภาพค่ะท่านสามารถติดตามช่องหมอไตให้คำตอบในเรื่องของไตและยังให้คำตอบในเรื่องของสุขภาพโดยจะมีการสัมภาษณ์คุณหมอเฉพาะทางเป็นประจำในchannel นี้นะคะท่านใดสนใจอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อติดตามช่องอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลามีวิดีโออัปโหลดจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะท่านใดต้องการติดต่อเพื่อเป็นสปอนเซอร์ช่องหรือต้องการปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะปกติคนเราทุกคนเนี่ยมีทอนซิลอยู่แล้วครับอาจารย์ตั้งแต่แรกเกิดนะครับแล้วก็โดยปกติแล้วทอนซิลเนี่ยมันอยู่บริเวณด้านหลังนะครับของบริเวณกกลิ้นทั้งสองข้างช่วงแรกเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรการทำงานของมันเนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยมีความสำคัญหน่อยโดยเฉพาะช่วง 1-4 ขวบแรก1-4 ขวบแรกของอายุก็คือทำหน้าที่เกี่ยวกับดักจับเชื้อโรคนะครับแล้วก็เป็นคล้ายๆเป็นปราการแรกครับอาจารย์เพื่อจะสู้กับพวกเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียเพราะว่าอย่าลืมว่าช่องปากเราเนี่ยมันเป็นทวารแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเข้าสู่ร่างกายมันจะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมากรองแล้วก็มาสู้ในระดับหนึ่งซึ่งหน้าที่ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรียกับเชื้อไวรัสที่จะติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนครับแต่คราวนี้พอเริ่มอายุมากขึ้นประมาณสัก5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบความสำคัญนี้มันจะลดลงเพราะว่าเรามีระบบภูมิคุ้มกันอื่นที่มันสำคัญแล้วก็มีความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันที่มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นพออายุเริ่มมากขึ้น7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบแล้วเนี่ยทอนซิลมันจะไม่ค่อยมีบทบาทที่สำคัญกับชีวิตแล้วจริงๆนอกจากทอนซิลที่อยู่บริเวณคอเนี่ยถ้าในทางการแพทย์เนี่ยมันมีตำแหน่งอื่นของทอนซิลเหมือนกันแต่ว่าที่เรารู้จักกันเอาง่ายๆแล้วกันว่ามันมีอยู่1 คู่บริเวณหลังกกลิ้นครับค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดอาการอะไรผิดปกติเกี่ยวกับทอนซิลของเราค่ะคนไข้เราจะมาด้วยอาการอะไรนะคะขอแบ่งเป็นปัญหาของเด็กกับผู้ใหญ่แล้วกันครับเพราะว่าบางทีอาการของ2 กลุ่มนี้มันจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นของเด็กเนี่ยเด็กเขาก็จะมีอาการเรื่องของเจ็บคอนะครับเป็นไข้มีหนองที่ทอนซิลอันนี้เป็นในหายร่วมกับมันจะรบกวนการนอนนะครับคือเด็กบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของนอนกรนร่วมด้วยเพราะว่าทางเดินหายใจของเด็กยังเล็กอยู่แล้วก็ทอนซิลเขามันก็ยังแอคทีฟเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มีขนาดโตนะฮะแล้วก็ไปรบกวนการหายใจเด็กๆหลายๆคนที่มีทอนซิลโตเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของนอนกรนร่วมด้วยนะครับ2อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่านอกจากทอนซิลมันจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่คอแล้วมันมีตำแหน่งอื่นถ้าอาจารย์เคยได้ยินเขาจะเรียกว่าต่อมอะดีนอยด์มันก็เป็นระบบลิมฟอยด์ทิชชูคือต่อมน้ำเหลืองเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะอยู่หลังโพรงจมูกอะดีนอยด์มันก็จะแอคทีฟช่วง 1-4 ขวบปีแรกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเด็กเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเจ็บคอบ่อยครับอาจารย์มีไข้นะครับบางคนก็มีต่อมน้ำเหลืองร่วมด้วยแล้วก็รบกวนการนอนหลับแล้วก็กรนนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยรบกวนเรื่องของการนอนละเขาจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อนะครับของผู้ใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องพอติดเชื้อไปบ่อยปุ๊บมันจะรบกวนเรื่องการทำงานนะครับเรื่องของชีวิตประจำวันนะครับเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีอาการอักเสบหรือการติดเชื้อเมื่อมีสิ่งที่มากระตุ้นนะครับถ้าเป็นผู้ชายที่เราเจอบ่อยก็อาจจะมีเรื่องของปาร์ตี้หรือไม่ได้พักผ่อนที่เพียงพอหรืออากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับหรือกินน้ำเย็นนะครับแล้วก็มันกระตุ้นให้ทอนซิลอักเสบอย่างเงี้ยครับทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะเป็นปัญหาเกี่ยวกับทอนซิลมีทอนซิลอักเสบแล้วค่ะการรักษาคือการทำยังไงบ้างนะคะการรักษาเนี่ยเราก็ประเมินคนไข้ก่อนนะครับว่า
อ่แต่ละครั้งที่มีการติดเชื้อเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเรื่องยาก่อนไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาตามอาการนะครับยาตามอาการเช่นถ้ามีไข้กินยาลดไข้ถ้ามีเสมหะนะครับติดคอนะครับก็อาจจะกินยาละลายเสมหะมียาอมยาพ่นนะครับแต่คราวนี้มันจะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งที่จำเป็นที่ต้องรักษาด้วยวิธีการอื่นเช่นวิธีการผ่าตัดอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างถ้าเป็นกลุ่มเด็กแล้วเนี่ยการรักษาด้วยยาพ่นยากินหรือไม่ก็การล้างจมูกเนี่ยบางทีมันเอาไม่อยู่ครับอาจารย์มันก็ต้องไปถึงขั้นตอนที่จะต้องผ่าตัดร่วมด้วยนะครับคราวนี้ในเด็กเนี่ยถ้าเราจะไปผ่าตัดทอนซิลเราจะต้องประเมินอะดีนอยด์ด้วยเสมอว่ามีปัญหา2อย่างควบคู่กันหรือเปล่าถ้ามีต่อมอะดีนอยด์โตด้วยร่วมกับต่อมทอนซิลนะครับเราก็ใช้วิธีการผ่าตัดเอาทั้ง2ต่อมออกเลยในคราวเดียวกันคราวนี้ในผู้ใหญ่ข้อ1คือความถี่2คือสมมุติถ้าความถี่มันไม่ถึงอย่างที่เราบอกแต่ละครั้งนะครับอาจารย์มันรบกวนชีวิตประจำวันเหลือเกินต้องลางานบ่อยต้องแอดมิดเป็นทุกครั้งต้องฉีดยาอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเรียกว่ารบกวนชีวิตประจำวันทั้งที่ความถี่มันไม่ถึงเราก็ถือว่ามีเกณฑ์ข้อ2ได้หรือข้อ3เป็นไม่บ่อยไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวันแต่เป็นแต่ละครั้งเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนเยอะเช่นเป็นทอนซิลอักเสบทีไรติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือทำให้มีอุดกั้นทางเดินหายใจต้องใส่ท่อช่วยหายใจติดเชื้อที่ไตติดเชื้อที่ตับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือมีภาวะแทรกซ้อนที่มันรุนแรงเราก็อาจจะไม่ได้ดูความถี่ละนะครับสุดท้ายคือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องต่อมทอนซิล2ข้างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับบางคนเขาก็จะรู้สึกว่าน่าจะผ่าตัดเอาเนื้อทอนซิลนั้นไปพิสูจน์ว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าในผู้ใหญ่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหลักการรักษาเลยก็คือเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือการรักษาสรุปก็คือการรักษาแบบใช้ยาก่อนแต่เมื่อไหร่ที่คนไข้มีข้อบ่งชี้ไม่ว่าคนไข้เด็กนะครับอาจารย์หรือคนไข้ที่เป็นผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นข้อบ่งชี้2กลุ่มนี้มันจะไม่เหมือนกันเมื่อไหร่ที่มีข้อบ่งชี้ปุ๊บเราอาจจะต้องมาคุยในดีเทลแล้วว่ามันอาจจะต้องเปลี่ยนแผนการรักษาเป็นการผ่าตัดครับมีการป้องกันไหมคะจริงๆการป้องกันก็เหมือนเพื่อไม่ให้ทอนซิลมันอักเสบเนี่ยมันก็เหมือนเบสิกทั่วไปเหมือนการติดเชื้อทางเดินหายใจทั่วไป1นะครับก็คือรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเรื่องของการพักผ่อนนะครับคือการนอนของคนไข้เนี่ยเราอาจจะต้องลงลึกถึงคุณภาพไม่ใช่เรื่องของเวลาอย่างเดียวคือบางคนก็บอกว่านอน6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงมีครับคุณหมอก็นอนเพียงพอแต่เราไม่รู้ว่าคุณภาพเนี่ยมันดีแค่ไหนเช่นนอนตี 1ตื่น6 โมงเช้านอนตี 1ตื่นคือบางทีที่ลงแค่เวลาเนี่ยบางทีมันต้องมาลงดีเทลว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ควรนอนหรือเปล่าบางคนบอกว่านอนตี 5ตื่นเที่ยงอย่างเงี้ยอาจารย์มันก็เอาเวลาก็ได้อย่าลืมว่ามันไม่ใช่เวลาที่มนุษย์เราต้องนอนนะครับ2การนอนนั้นเนี่ยเวลาถึงก็จริงมันมีคุณภาพไหมเช่นมีปัญหาเรื่องของการนอนกรนด้วยหรือเปล่าหรือรู้สึกตัวทุก1 ชั่วโมงนอน8 ชั่วโมงก็จริงแต่ว่ารู้สึกตัวทั้งคืนเนี่ย4 ครั้ง5 ครั้งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณภาพเนี่ยไม่ดีเหล่านี้ก็คือต้องมาดูเรื่องส่วนใหญ่ผมจะใช้คำว่าคุณภาพการนอนเพียงพอหรือเปล่า1คุณภาพการนอนนะครับ2ทำร่างกายให้แข็งแรงและอบอุ่นอยู่เสมอ3นะครับออกกำลังกาย4ก็คือเรื่องของอาหารสรุปก็คือมันก็ลงไปที่เบสิกเรื่องการรักษาสุขภาพเพราะว่าเรื่องทอนซิลเนี่ยมันเป็นโรคของติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนอาจารย์เพราะฉะนั้นหลักๆก็คือมันต้องคอยกรองต้องคอยสู้เป็นด่านหน้าก่อนจากกันไปในวิดีโอนี้นะคะอาจารย์โอมมีอะไรให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทอนซิลอักเสบไหมคะก็บางคนเขาอันนี้ที่เราเคยเจอนะครับบางคนเขาไปตรวจร่างกายไปตรวจสุขภาพแล้วเจอคุณหมอสาขาอื่นหรือคุณหมอประจำตัวเนี่ยเขาทักว่าทอนซิลโตแล้วก็หลายๆเคสได้ส่งมาปรึกษาเราว่าทอนซิลโตปรึกษาผ่าตัดนะครับอันนี้ก็ให้ความรู้ก่อนว่าปกติคนไข้ที่เป็นทอนซิลโตเนี่ยอย่างเดียวผู้ใหญ่ที่ทอนซิลโตอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้เชียร์ให้ผ่าตัดอย่างที่บอกต้องมีข้อบ่งชี้ที่ว่านะครับ2ก่อนการผ่าตัดเสมอเนี่ยอาจจะต้องมาคุยเรื่องของการเตรียมตัวเพราะว่าคนไข้บางคนเขามีปัญหาอย่างอื่นร่วมด้วย
ที่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องของทอนซิลอย่างเดียวเช่นหมอยกตัวอย่างนะครับเช่นคนไข้ที่เป็นทอนซิลบวกกับอาจจะมีเรื่องของภูมิแพ้หรือโรคประจำตัวอื่นเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องมาคุยรายละเอียดอีกนะครับ3ก็คือการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็เราต้องเน้นย้ำเพราะว่าพอกลับไปบ้านแล้วเนี่ยมันจะต้องคุยกันเรื่องอาหารเรื่องน้ำห้ามพูดเรื่องงานอะไรที่มีผลต่อหลังผ่าตัดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ย มันมีดีเทลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้เขาเรียกอะไรนะมีความสงสัยนะครับอาจารย์แล้วก็อยากจะมาปรึกษาเราเรื่องเกี่ยวกับผ่าตัดทอนซิลเนี่ยมันอาจจะต้องมาเจอด้วยตัวเองแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการซักประวัตินะครับตรวจร่างกายแล้วก็ลงรายละเอียดเรื่องของการรักษาเพื่อจะได้เตรียมตัว เหล่านี้เพื่อทำให้การรักษาเนี่ยมันถูกต้องและให้มันดีที่สุดครับก็ฝากประมาณนี้ครับอาจารย์ค่ะโอเคแล้ววันนี้ขอบคุณอาจารย์อัครรัตน์นะคะได้รับความรู้มากมายค่ะท่านใดมีคำถามนะคะค่ะอาจารย์ท่านใดมีคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องหูนะคะคอแล้วก็จมูกนะคะอาจารย์โอมเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะฝากคำถามไว้ใต้วิดีโอนะคะแล้วก็หมอจะเชิญอาจารย์โอมมาช่วยตอบคำถามให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปนะคะอาจารย์ครับยินดีมากครับครับค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะครับครับขอบคุณครับ